ทุกคนกลับมาพบกับเบสอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เบสนำเป็นตัวเทรนด์เมโมสไตล์ของทาง Sanrio มารีวิวให้ดูกันนะคะก็จะเป็นคอลเลกชันกระดาษโน้ตขบวนรถไฟซึ่งตัวนี้เนี่ยมันสารพัดประโยชน์มากๆเลยนะคะนอกจากที่ว่ามันจะเป็นตัวที่ตั้งกระดาษโน้ตแล้วเนี่ยมันสามารถที่จะนำไปต่อกันแล้วก็ใส่อุปกรณ์ต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็นตัวปากกาดินสอหรือว่าอะไรแล้วก็ตั้งบนโต๊ะเขียนหนังสือเนี่ยสวยงามมากๆเลยนะคะซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ของทาง Sanrio นั่นเองตัวนี้เนี่ยออกมาทั้งสิ้นถ้าเบสรวบรวมมาครบเนี่ยก็คือจะเป็น4ลายด้วยกันนะคะจะประกอบไปด้วย Hello Kitty นะคะมี My Melody Little Twin Star ค่ะแล้วก็จะเป็นตัว Cinnamon นั่นเองซึ่งสีสันของเขาเนี่ยก็จะตอบรับเข้ากับตัวทีมของเขานั่นเองนะคะตัวนี้ที่ช็อป Sanrio เนี่ยขายอยู่ที่ราคา200นะคะ250 บาทต่อ1อันนะเบสว่าไม่แพงเกินไปเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันสารพัดประโยชน์มากๆเลยนะคะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูทีละลายกันดีกว่านะเดี๋ยวเบสจะแกะให้ดูว่าแต่ละอันเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างแล้วกระดาษโน้ตข้างในเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะเริ่มจากอันแรกสุดเลยเป็นลาย Hello Kitty ค่ะสำหรับ Hello Kitty เนี่ยเขาจะมากับสีชมพูที่เป็นสีชมพูเข้มแล้วกันคือไมเมมันจะชมพูอ่อนเนาะสีชมพูเข้มนะคะเขียนว่า Hello Kitty เห็นไหมแล้วก็จะมีกระดาษเนาะเดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยแกะตรงไหนเอ่ยตรงนี้หรือเปล่าโอเคนี่นะคะเอาออกมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาก็จะเป็นเหมือนกับขบวนรถไฟแบบนี้นะคะเป็น1อัน1โบกี้เขาเรียกว่า1อะไรอะ1อันแล้วกันเนาะ2ด้านเนี่ยจะมีลายทั้งคู่เลยนะคะแบบนี้มีหน้าต่างด้วยน่ารักมากแล้วก็ตรงนี้เนี่ยมันสามารถที่จะเกี่ยวกับโบกี้ถัดไปอันต่อไปแล้วก็สามารถลากยาวเป็นรถไฟได้นะอันนี้จะเป็นกระดาษโน้ตที่เขาแถมมาให้ในนี้นะคะก็จะเป็นลายแบบนี้น่ารักมากเห็นไหมเป็น Hello Kitty แล้วก็มีเจ้าหมีด้วยนะคะต่อไปค่ะเป็นตัว My Melody กันบ้างเดี๋ยวไปแกะให้ดูนะ My Melody นะคะตัวรถไฟของเขาเนี่ยจะเป็นสีชมพูอ่อนเห็นไหมน่ารักมากๆเลยนะคะแล้วก็ตัวขบวนรถไฟคือแบบเก็บรายละเอียดได้ดีมากๆเลยอะแล้วก็ตัวกระดาษโน้ตนะคะจะเป็นสีเหลืองแบบนี้เป็น My Melody นะมีให้กี่แผ่นไม่รู้แต่ว่าเยอะมากๆเลยเอาจริงค่อนข้างคุ้มแล้วก็มันสามารถต่อกันได้เห็นปะมันจะมีแง่งโผล่ออกมาหน่อยนะคะแล้วก็แบบชึบต่อกันได้แบบนี้สามารถแบบเป็นรถไฟได้เลยนะคะต่อไปค่ะมาดูตัว Little Twin Star กันบ้าง Little Twin Star สีเขาก็จะเป็นพาสเทลตามสไตล์ของเขาอะเนาะแง่ไปทำแพ็กเกจเขาขาดอีกแล้ว เป็นคนที่ทำแพ็กเกจชอบแกะแพ็กเกจค่ะนี่นะคะสำหรับ Little Twin Star จะเป็นตัวนี้จะเป็นสีฟ้าออกเขียวมิ้นท์นะคะเขียวมิ้นท์ไม่ใช่ฟ้าเขียวมิ้นท์นะเขียว Little Twin Star แล้วก็ตัวกระดาษโน้ตของเขาเนี่ยจะเป็นลายแบบนี้นะคะน่ารักมากเลยชอบถูกใจต่อไปอย่างสุดท้ายนะคะเป็นชินนามอนกันบ้างมาดูกันสำหรับเจ้าชินนามอนนะคะตัวรถไฟเนี่ยจะเป็นสีฟ้าแบบนี้นะน่ารักมากๆเลยนะคะมีหน้าต่างมีอะไรด้วยนะคะแล้วก็จะมีตัวกระดาษโน้ตที่แถมมาให้กับตัวรถไฟตรงนี้ด้วยนะเป็นชินนามอนน่ารักมากๆเลยเห็นไหมคะทั้งหมดนี้นะคะอยากจะเดี๋ยวลืมไปอยากจะต่อเป็นขบวนรถไฟจังเลยต้องทำอย่างไรก็คือมันสามารถต่อได้แบบนี้ค่ะต่อกันได้แบบนี้เป็น4อันนะคะน่ารักมากแล้วก็แบบจะสามารถใส่อุปกรณ์อื่นๆก็ได้นะถ้าไม่ใช่ตัวกระดาษโน้ตเราจะใส่เป็นแบบพวกปากกาอะไรพวกนี้ก็ได้นะเดี๋ยวลองเอาให้ดู
เนี่ยเป็นปากกาแบบเนี้ยก็สามารถใส่แล้วตั้งบนโต๊ะได้เบว่าดีมากๆเลยนะคือมันก็เหมือนเป็นที่ใส่ปากกาอย่างหนึ่งแหละแล้วก็นำมาตั้งประหยัดพื้นที่โต๊ะไปอีกนะคะก็สวยงามน่ารักมากๆเลยนะคะน่าสะสมมากๆเลยด้วยนะก็สำหรับใครนะคะที่สนใจตัวกระดาษโน้ตนะคะรถไฟตัวนี้รถไฟซาริโอสารพัดประโยชน์ตัวนี้นะคะก็สามารถไปดูได้ที่ช็อปซาริโอที่เซ็นทรัลทุกสาขาที่มีช็อปเลยนะคะในราคาอันละ250 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับคลิปนี้เบสต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะดูว่าเบสจะมารีวิวอะไรค่ะไปละค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย